Good morning, viewers. This is the Thailand, and she is the queen of Thailand.ชมร้านชมคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทเป็นร้านสุดท้ายในทั้งหมด 12 ร้านในวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และในโอกาสนี้ผมจะได้ส่งมอบเวทีให้กับทางทีมของเทศบาลนครเชียงใหม่ครับ และมิสเตอร์แอนด์มิสแกรนด์อร่อยมากเลยครับโดยทางทีมเทศบาลนครเชียงใหม่นำโดยท่านพิสุทธิ์คุณครับรองนายกรัฐมนตรีนครเชียงใหม่จะได้นำทีมท่านผู้ช่วยเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและคณะบริหารครับได้เยี่ยมชมถนนคนเดินโซนที่ 1นะครับ And next is Tiffany Patterson, Secretary to the Ministry of Public Health. We'll go to the zone number 1, led by the Deputy Mayor of Chiang Mai, Monique Quality. Can we say that zone number 1? โอกาสนี้ขอบพระคุณนะครับนิทรรศการจากศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่กรมอนามัยขอบพระคุณนิทรรศการจากเทศบาลนครเชียงใหม่ครับศูนย์ฝึกอบรมการสุขภาพอาหารขอบคุณนิทรรศการจากผู้ประกอบการสถานที่จำหน่ายอาหารแจกรับประทานอาหารตัวลูกร้านเครื่องทำสายช่องหวานคูซีนขอบพระคุณบูธผู้ประกอบการอาหารอีกฝ่ายวิถีครับบูธของประกิโต้ถูกสดรสเด็ดของม้วนโบราณหมูยอโอชาข้าวเหนียวมะม่วงน้ำขิงรุ่งทวีขนมไทยและร้านชมคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ตอนนี้นะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธของคุณตาได้และชิมได้ฟรีเลยนะคะไม่ขายค่ะแต่ว่าให้ชิมไปได้ฟรีเลยค่ะ You can try now. You can visit our booth and get some. Today, just watch Thailand. ประธานที่ดีของเราครับท่านผู้ว่าเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงท่านผู้บริหารนะครับรองอธิบดีกรมอนามัยและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ได้รับชมเทศกาลทั้ง 12 เทศกาลครับตรงนี้ท่านจะได้ไปเที่ยวชมและในส่วนของถนนคนเดินเชียงใหม่ส่วนที่ 1เราจะได้ส่งเข้าไปทีนี้ครับให้กับทางทีมของเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นำคณะบริหารคณะที่ Here is a lot of people come to Tape Gate and play with bird. Almost Chinese people. It's a very beautiful country in the world.
Chinese people love pyong, pyong butt. They like butt pyong. And Bangkok have a lot of traffic jam. All Chinese people. Sometimes is many cars. And this is the red color train, red line. It's very fast train and new train, beautiful. Anyway. And this is the airport train, airport railway. So going to airport and station. That one the regular train track, and this is for the red line air conditioned track, air conditioned train track, red line. And this one also red line, the fast train air conditioned.
from here, the red line track. Yes, this one the red color train. Bangsu from here. And you can enjoy with the boot driving with boot jungle. And this is helipad from China, from Thailand. Name is Chang. This is the name in Thai language is Chang, helipad name.
โยมแม่ดูแลด้วยนะกระเป๋าสตางค์มิจฉาชีพอย่าไปเบียดขโมยรองเท้าขโมยกระเป๋าสตางค์นะลูกนะเกิดชาติหน้าเป็นหนอนนะบอกให้ ขบวนที่3โปรดทราบขบวนรถจากเทศชาญชลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษภาค4ที่3เปลี่ยนปลายทางสถานีสมุยกะลกเข้ากับขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศ45ปลายทางสถานีพระนครศรีชาเที่ยวกำหนดเวลา 16:43 นาทีมีเปิดให้ผู้โดยสารทางกับขบวนรถตู้นี้มันสุดขอสำหรับคนท่านที่ขบวนรถจากทางแจ้งไปเรียบร้อยครับและโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถเนื่องจากการนี้มีฝนตกทางบันไดทางขึ้นลงอาจลื่นเป็นฝนได้ครับ Bangkok airport almost busy. So many airplanes coming and going every day. And this is the Vietnam Airlines. Just arrival from Vietnam to Thailand. And thank you for watching my channel and please subscribe. See you later. Bye bye. Take care.